สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาแกะกล่อง GoPro Hero 6 Black นะครับตัวนี้ก็เป็นกล้องของผมเองซึ่งเพิ่งถอยมาเลยสดๆร้อนๆวันนี้เลยอาจจะถอยเมื่อบ่ายๆนี้โดยผู้สนับสนุนหลักของเราก็คือคุณแม่ของผมนี่เองคือท่านก็ช่วยออกเงินให้ก่อนครับแล้วผมก็ไปผ่อนท่านคืนก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับท่านผอ.นะครับ อันนี้ครับจริงๆผมตัดสินใจซื้อตัวนี้เพราะว่าเอาหลุดเฟรมเพราะว่าคือผมดู Hero 5นะครับเพราะเพื่อนผมแนะนำ Hero 5เหมือนกันเพราะมันถูกกว่าแต่ผมตัดสินใจซื้อตัวนี้เพราะว่าทัชสกรีนนะครับเขาบอกว่าทัชสกรีนมันดีกว่า Hero 5นะครับเขาบอกว่ามันลื่นกว่าถัดไปง่ายกว่าแล้วก็อย่างที่2คือเห็นไหมครับ 4K ครับที่60เฟรมนะครับส่วน 1080 อยู่ที่240เฟรมนะครับผมว่ามันน่าจะทำสโลว์ได้สวยดีเห็นเขาบอกว่าทำสโลว์มันจะสวยมากผมสนใจ2อย่างนี้นะครับที่เหลือมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับกล่องมันก็ทุกคนเขารีวิวกันเป็นชาติเป็นนานมากผมก็เพิ่งได้มานะครับนี่ครับลองดูด้านข้างนะครับ 4K 60นะครับด้านล่างนี่คืออาหารปลาครับให้ GoPro จะเป็นอาหารปลาไม่ใช่เขาบอกดำน้ำได้10เมตรครับแล้วก็อันนี้คือเราสามารถพูดคุยกับ GoPro ได้ไม่ใช่เป็นคำสั่งเสียงครับคำสั่งเสียงไม่ใช่คำสั่งเสียนะครับโธ่อันนี้ก็เป็นทัชสกรีนนะครับมาคลิปนี้อัดจริงละผมอัดมา 3-4 คลิปเลยแกะกล่องเลยโฟกัสในสิลูกแวบแกะแล้วนะไปเลยโอ้โหหลุดออกมาแล้วเปิดมาผมดูจากกล้องนะเนี่ยกล้องนี้ไม่ใช่กล้อง DSL นะเป็นกล้องมือถือแกะนะตื่นเต้นของแรกครั้งแรกราคาเท่าไหร่วะ 14,500 แกะมาแล้วแหวเย้นี่หรือ GoPro สุดยอดอะไร GoPro มากข้างในมันนะครับแกะไงเนี่ยแงะแล้วกูแกะด้านนี้ก่อนนะครับผมก็ดูมาหลายคลิปนะครับแต่ผมก็ยังมึนๆอื่นๆกับการแกะของมันอยู่อันนี้ก็โยนไปแล้วอุ้ยหล่นเอาหล่นอีกวางก่อนแล้วกันครับก็เหมือนเดิมครับเขาก็ว่ากันอันนี้ก็วิธีการแกะ housing ครับเขียนเอาไว้เราไปดูศึกษาในอันนี้เป็นสติกเกอร์เขาบอกเป็นสติกเกอร์มันเป็นด้านๆนะครับตอนนี้ผมใช้ iPhone 6s ของผมอัดนะครับGoPro ทิ้งไปไม่รู้จะไปติดอะไรกันเดี๋ยวค่อยว่ากันว้าวได้ข่าวว่าคู่มือมันไม่หนาเท่านี้นะภาษาเยอะแยะมากภาษาจีนภาษาอาหรับไม่หลับก็มีไม่ใช่ไหนภาษาไทยล่ะไม่มีเลยอะไรไม่โฟกัสอีก important product safety instruction แปลไม่ออกครับพูดเลยผมก็แปลไม่ออกโอ้โหผมซื้อเยอะมากเอาไว้เดี๋ยวผมจะลองดูอีกทีนะครับว่ามันเขียนยังไงบ้างตอนนี้เดี๋ยวนี้ไปมาแกะนี้ครับนี่ครับงัดด้านบนขึ้นก่อนใช่ครับข้างในมันนะครับจริงๆเขาต้องแกะไอ้ตัวกล้องออกมาก่อนครับผมบ้ามาเปิดข้างในก่อนเลยมีอะไรบ้างอันนี้เป็นเมาส์ครับเป็นสี่เหลี่ยมเห็นว่าเป็นสี่เหลี่ยมนี้นะครับแต่คือมันโค้งข้างหลังนะครับก็ทุกคนก็รู้กันนะครับอันนี้มันเป็นของผมเองครับอย่าว่ากันนะครับผมไม่เคยซื้อมาก่อนเลยโคตรใหม่ความรู้สึกใหม่มากต่อไปเดี๋ยวนั่นแบบเมาส์มีอีกอันติด
อันนี้เป็นแบบแบนเลยครับแบนมากเห็นไหมแบนเลยโอเคไปดูโค้งอุ้ยต้นหายไปไหนอ๋ออยู่ด้านล่างครับเนี่ยแบนใช้สติ๊กเกอร์ 3M ครับโอเคสายไว้ชาร์จได้นะครับโอเคเนาะต่อไปแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่มันเล็กมากเลยอะว้าวมันเป็นอย่างนี้เองโอ้มีเขียนด้วยครับอาจจะไม่เห็นก็ได้ครับเขียนว่าคู่บวกคู่ลบนะครับซ้ายลบขวาบวกด้านนี้ลบด้านนี้บวกโอเคไม่เห็นอีกประมาณนี้แล้วกันเนาะเนี่ยฮะโอเคมีอะไรอีกในกล่องว้าวอาหารว่างอิ่มเลยปิดไปโอ้โหมันใส่แค่ตรงนี้เนี่ยปิดไปต่อไปเราแกะอันนี้นะครับเอาซิ่งแกะกล้องมาดูครับใหม่อีกแล้วครับสำหรับผมเปิดขึ้นดูคลิปอะไรดีวะเปิดขึ้นดีตรงนี้เห็นไหมมีอะไรของผมนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยบีบไว้ดันไปข้างหน้าหลุดมาแล้วทิ้งไปเหมือนเดิมอันนี้เขาบอกงัดตรงเกะกะกล้องโอ้ยนี่ไงเห็นลูกศรนะงัดขึ้นใช่ไหมโอ้งัดยากกว่าเนี่ยงัดหลุดลงมาแล้วไม่โฟกัสอีกแล้วโฟกัสที่พี่เนี่ยซื้อเลยโฟกัสเลยค่อนข้างโฟกัสอันอื่นกวาดทิ้งไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะโฟกัสอย่างอื่นแทนนะยังไงต่อแล้วก็เอาไปว่าผมถอดไอ้นี่ก่อนดีกว่าที่จำได้ว้าวเอารูดหมดเลยอันนี้เขาบอกว่ารีมูฟครับรีมูฟบอกอย่างรีมูฟเล็บยาวทานโทษด้วยรีมูฟไปรีมูฟชุบดึงออกมาแล้วยังไงล่ะดึงออกมาแกะออกมาอ๋อแกะนี้แล้วก็ดันออกมาอุ้ยดูนะก็โอเคแล้วน้ำหนักก็ใช้ได้อยู่นะครับต่อไปผมว่าแกะอะไรไหมแกะไงโอ้ตอนนี้อัดไป8 นาทีแล้วแต่เดี๋ยวผมคงต้องตัดคลิปเอานะครับตัดไม่เป็นไม่ตัดแม่ได้แล้วยีดำปีโยนทิ้งไปแบตครับถึงเวลาใส่แบตแล้วกดไม่ยากนะครับจริงๆแล้วเราก็มาดูข้างในว่ามันใส่ด้านในครับเห็นขั้วแบตนะครับเราก็ดูนี้ผมเพิ่งดูคลิปมาเมื่อกี้เขาบอกให้ใส่ด้านนี้ด้านนี้จำได้ต้องหันเหมือนกันนะเดี๋ยวผมลืมนี่เนาะใส่เข้าไปทางนี้ใส่ผิดเปล่าวะไม่ผิดเนาะใส่เข้าไปผิดก็ดึงเอาแล้วกันใส่เข้าไปแน่นฟิตมากฟิตมากเรียบร้อยต่อไปเมมอ๋อเมมผมซื้อมานะครับซึ่งเกไกกวาดไปนี่ครับเมมแซนไดอ่านอะไรวะอ่านไม่ออกแซนไดแล้วกันครับโง่ด้วยโตอังกฤษใช่ไหมหักได้ไหมหักก็ได้เลยนี่ก็ได้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ยเอาไงปิดอีกทำไม
ปิดมันไม่ออกอ๋อตรงนี้มีโถยโง่ตั้งนานไม่เคยซื้อยี่ห้อนี้เลยเนี่ยอ้าวคาดิโถเนี่ยอาจจะไม่ชัดนะผมตอนนี้ไม่ได้ดูกล้องอะผมดูที่มือไปหรอกโอ้ยแกะมันวะยังไงล่ะเฮ้ยยังไงวะsorry พูดหยาบคายนะโอ้ยโทษครับหลุดเฟรมอุ้ยหลุดงี้เหรออ๋อเป็นถังมันอยู่แล้วป่าแล้วโอ้ยนี่ครับเป็นเมมของนั่นแหละครับเมมขนาด3.32 จิกนะครับให้ดูหน่อย32 จิกนะโอเคมาลองใส่เลยทิ้งไปใส่ด้านไหนวะมันขับใครขับขาว่าให้เอาด้านเหลืองๆนี้ออกไปข้างนอกนะครับเนี่ยใช่เนาะใส่ไปเลยขอให้ถูกใส่ไปแล้วมีไฟแดงแจ้งเตือนด้วยกดดันไม่ล็อกดังกริ๊กนะครับดังกริ๊กแสดงว่าใช้ได้มั้งกดเปิดด้านข้างครับด้านข้างดูมาแล้วไม่ต้องห่วงโหดังปิ๊บนะครับว้าวไวมากชมนะโกโปรสวยงามภาษาครับตอนนี้เขาบอกมาคร่าวๆไม่เคยดูแบบอะไรแบบแน่นอนเราเฉียงๆหน่อยแล้วกันเนาะจะเห็นชัดๆจอมันสว่างมากเราใกล้ได้ไหมได้ไหมมันกินแล้วกันเนาะไปแล้วอะไรโลแบตเตอรี่เขาบอกว่าโลแบตเตอรี่ครับไม่เห็นเนาะใช่มันเถอะนี่นะโลแบตเตอรี่agree ยอมรับใช่เหรอกดปิดต่อไปนี้ผมขอศึกษาก่อนนะครับผมไม่รู้ยังไงแต่ยืนยันว่าโอ้ด้านหน้ามีเขียนโกโปร6ด้วยครับโอเคมากครับสวยมากมีลายอะไรไปแล้วที่จอก็ไงก็นี่คือโกโปรตัวแรกของผมนะครับก็เอาไว้จะถ่ายคลิปใหม่ๆมาลงในchannel นะครับหวังว่าคงได้ถ่ายนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ใช่ขี้เกียจครับก็ขี้เกียจแล้วแหละจะพูดทำไมวะเดี๋ยวนะยังไงเดี๋ยวผมขอไปศึกษาก่อนว่ามันเขียนอะไรบ้างเนี่ยโง่มากอังกฤษสาวๆที่ไหนครับเก่งอังกฤษช่วยมาสอนผมด้วยจะเป็นพระกรุณาอย่างยิ่งนะครับโอเคงั้นจบคลิปแค่นี้นะครับบ๊ายบายจุ๊บ